ภูทับเบิกกันนะครับวันนี้สมาชิกมาครบแล้วนะครับอีกคันหนึ่งเติมน้ำมันอยู่เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับอันนี้เราอยู่บนสุดยอดของผาหัวสิงเลยนะครับสวยมาก360องศาเลยมาแล้วน่า
ครับ